ขอต้อนรับเข้าสู่บันทึกการเดินทางไปญี่ปุ่นปี 2024 ในครั้งนี้เราเลือกที่จะเดินทางไปภูมิภาคคิวชูที่อยู่ตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่น เมืองที่ทุกคนรู้จักก็คือเมืองฟุกุโอกะ วันแรกเราวางแผนเดินทางโดยการเช่ารถขับ เมื่อถึงสนามบินฟุกุโอกะนะคะ เราแค่โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ เขาจะให้เราไปรอขึ้นรถตู้ที่ได้จัดเตรียมไว้ เพื่อไปรับรถที่สำนักงาน แผนการเดินทางในวันแรก เราเลือกเดินทางไปจังหวัดยามากุชิ ซึ่งเป็นที่ตั้งของตลาดปลาคาราโตะ ตลาดปลาที่มีชื่อเสียงที่นักท่องเที่ยวไทยมักเลือกจะเดินทางมากัน มาถึงตลาดปลาคาราโตะกันแล้วนะคะ หลังจากขับรถจากสนามบินโดยใช้เวลาเดินทางประมาณ1 ชั่วโมงกว่าๆตลาดปลานี้เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของปลาสด โดยเฉพาะปลาปลากระเป้า ซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อของตลาดปลานี้เลยค่ะ ตลาดจะเปิดขายอาหารทะเลพร้อมทาน เช่นซูชิ ซาซิมิ โดยจะเปิดขายในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ หากเป็นวันอื่นๆ เพื่อนๆอาจจะต้องเลือกทานในร้านอาหารบริเวณตลาดแทน จากความขึ้นชื่อเรื่องปลาปลากระเป้าทำให้เราต้องไม่พลาดในการกินปลาปลากระเป้าให้ได้ เดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึงตลาดปลาคาราโตะจ้า เรามาเดินสำรวจไปด้วยกันเลยนะ เดินไปเดินมาได้ซูชิมาหลายหน้าเลยค่ะ เพราะความน่ากินของแต่ละร้าน พวกเราเลยอุดหนุนแทบจะทุกร้านเลยค่ะ เจอแล้วค่ะ ร้านซาซิมิปลาปลากระเป้าสนนราคาอยู่ที่ 1,000 เยน ก็ประมาณ 250 บาทไทยณเวลานั้น อยากกินอันไหนนี่เหรอ นัดลุงอยากกินอันนี้อะไรหรอกเจ้าเหรอ เอาอันนี้พอ2,200 กินหมดปะเนี่ยสอง บา พั ท นหนึ่ง2,200แพงอยู่นะก็ต้องรู้อ่ะอยาก หลังจากเลือกซื้ออาหารเสร็จแล้ว เราก็จะไปหาที่นั่งทานบริเวณด้านหน้าตลาดปลากันค่ะ บรรยากาศจะเป็นที่นั่งพักผ่อนติดกับทะเล วิวสวยมาก และลมก็แรงมากเช่นกัน จะสังเกตว่าบริเวณด้านหน้าตลาดปลาจะมีชาวญี่ปุ่นและนักท่องเที่ยวที่ได้เลือกซื้ออาหารในตลาดปลามานั่งรับประทานกันในบริเวณนี้ ได้ที่นั่งแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดการอาหารที่ได้เลือกซื้อมาอย่างมากมาย อย่างว่าละค่ะ ซื้อตอนหิว พวกเราสายกินซะด้วยสิ ก็เลยเลือกซูชิหน้าตาแปลกๆ เนื้อปลาแปลกๆ ที่ไม่เคยกิน แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาของพวกเราเลยค่ะ พวกเรากินได้หมด เพราะความอยากรู้อยากลอง แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าอร่อยมากๆ สดมากๆ ไม่คาวเลย และอยากบอกว่าเราแอบพกน้ำจิ้มซีฟู้ดจากไทยมาด้วยนะ มันทำให้ซูชิของเราอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ อันนี้เนื้อปลา อันนี้เป็นเนื้อปลาปักเป้าที่ผู้เชี่ยวชาญเขาแล่แล้วที่ตลาดโมจิโกะนะครับนี่ทีนี้เราก็จะมาลองชิมปลาปักเป้าดู เพราะว่าปลาปักเป้ามันเป็นปลาที่อันตราย ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ อันนี้เป็นเมนูของนานะนะฮะปลาหมึกย่างคือปลาหมึกย่างจะเป็นปลาหมึกยักษ์เลยอะ หลังจากได้อร่อยกับซูชิซาซิมิสดๆจากตลาดปลาคาราโตะอิ่มแล้ว เราก็เดินทางมาอีกสถานที่หนึ่งที่มีชื่อเสียงในเมืองคิตาคิวชู นั่นก็คือย่านโมจิโกะเรตโท ย่านประวัติศาสตร์ที่เคยเป็นท่าเรือสำคัญ โมจิโกะเรตโทเป็นย่านเก่าแก่ในเมืองคิตาคิวชู จังหวัดฟุกุโอกะ ที่เคยรุ่งเรืองในฐานะท่าเรือการค้าระหว่างประเทศ ในช่วงยุคเมจิและโชวะ ด้วยสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างสไตล์ตะวันตกและญี่ปุ่นทำให้โมจิโกะเรตโทกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวย้อนยุคที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบันค่ะ สถานที่สำคัญในโมจิโกะเรตโทที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มากันนะคะท่าเรือโมจิโกะค่ะ แหล่งท่องเที่ยวสามารถชมวิวเมืองและเรือได้อย่างสวยงาม อดีตอาคารโมจิมิซุยคลับ
ซึ่งเคยเป็นสถานที่พักผ่อนของชาวต่างชาติ ปัจจุบันเปิดให้เข้าชมและมีร้านอาหารด้วยนะคะ อีกที่ค่ะ อดีตสำนักงานใหญ่การรถไฟคิวชู ปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑ์รถไฟคิวชูค่ะซิกเนเจอร์ของโมจิโกะเรโทรอีก 2 ที่นะคะ ที่เราจะพลาดกันไม่ได้เลยค่ะ สะพานบลูวิงโมจิสะพานข้ามแม่น้ำสีฟ้าที่สวยงาม และสถานีรถไฟโมจิโกะซึ่งเป็นสถานีรถไฟเก่าแก่ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมกันนะคะ และเหตุผลที่พวกเรามาเที่ยวโมจิโกะเรโทรล่ะคะ คืออะไร เพราะเราอยากมาสัมผัสบรรยากาศย้อนยุค ได้เดินเล่นชมอาคารเก่าแก่ สัมผัสวิถีชีวิตของคนในสมัยก่อน และได้ถ่ายรูปสวยๆ ซึ่งมีมุมถ่ายรูปมากมายทั้งอาคารและสถาปัตยกรรม รวมถึงวิวทิวทัศน์ นอกจากนี้นะคะ เรายังได้ชิมอาหารอร่อยๆด้วยค่ะ เพราะมีร้านอาหารและคาเฟ่ให้เลือกมากมาย ทั้งอาหารญี่ปุ่นดั้งเดิม และอาหารสไตล์ตะวันตกค่ะ สำหรับสภาพอากาศในวันนี้ประมาณ 12 องศา ถือว่าไม่หนาวมากนะคะ และมีแดดพอประมาณ แต่ด้วยความที่อยู่ใกล้ทะเลค่ะทำให้ลมแรงมาก อากาศเย็นสบาย ไม่รู้สึกร้อนเลยค่ะ การที่ได้มาท่องเที่ยวในสถานที่ใหม่ๆทำให้พวกเรารู้สึกตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ที่มาที่โมจิโกะเรโทร พวกเราเดินเล่นกันมาเรื่อยๆ จนมาถึงอาคารสถานีรถไฟ JR โมจิโกะอาคารที่มีสถาปัตยกรรมโดดเด่น คงคอนเซปต์เรโทรบอกเลยค่ะ ถูกใจสายถ่ายภาพแน่นอน เพราะที่นี่มีมุมถ่ายภาพ ได้รูปเก๋ๆ สวยๆ เยอะแยะเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่หน้าอาคาร ร้านสตาร์บัค ยิ่งถ้าใครเดินทางโดยรถไฟ ก็มีแลนด์มาร์คสำคัญที่จะต้องเก็บภาพกัน ก็คงเป็นป้ายสถานีโมจิโกะที่อยู่ภายในชานชาลารถไฟ สำหรับพวกเราที่ได้มีการซื้อตั๋ว JR North Kyushu มา เราเลยถือโอกาสแลกตั๋วที่ JR Office สถานีโมจิโกะเลยค่ะ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศโดยรอบของสถานีโมจิโกะนะคะ มาถึงโมจิโกะแล้วต้องไม่ลืมของฝากติดไม้ติดมือ เข้าช็อปหาดูของฝากกันดีกว่าค่ะ ของขึ้นชื่ออะไรในเมืองโมจิโกะและบริเวณโดยรอบ ก็จะนำมาจำหน่ายในร้านขายของฝาก ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากปลาปักกะเป้า ไข่ปลาเมนไทโกะที่มีชื่อเสียงของภูมิภาคคิวชู ของฝากที่ขึ้นชื่อของโมจิโกะที่มาแล้วต้องซื้อให้ได้นะคะ ก็คงจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีวัตถุดิบจากกล้วย ทำไมต้องเป็นกล้วยล่ะคะ เพราะกล้วยอยู่คู่กับประวัติศาสตร์ยาวนานในพื้นที่นี้ และเป็นที่นิยมในหมู่คนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวเลยค่ะ หลังจากที่พวกเราเที่ยวชมบรรยากาศโดยรอบของย่านโมจิโกะเรโทรแล้ว เราไปกันต่อกับอีกสถานที่หนึ่งในเมืองคิตะคิวชู เอาใจเด็กๆกันบ้างค่ะ คือคิตะคิวชู Museum of Natural History and Human History พิพิธภัณฑ์นี้นะคะ จัดแสดงเกี่ยวกับธรรมชาติและประวัติศาสตร์ อุตสาหกรรมในพื้นที่ ถ้าเพื่อนๆสนใจไว้ครั้งหน้าจะทำคลิปแยกอีกคลิปนะคะ วันนี้มาตลาดปลาความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง อร่อยมาก แล้วก็ปลาปลากระเป้า อร่อยมากเหมือนกัน ชอบอะไรที่สุดคะ ทั้งสอง แล้ววันนี้หนูซื้ออะไรมากิน ปลาหมึกแล้วหนูก็ไปแย่งปลากระเป้าจากลุงมากิน
กิน อ๋ บอ อก ได้ว่าวัน อร่อยไหม นี้ โอเค แล้วเดี๋ยวไปไหนต่อกันดี ไม่รู้นะ เดี๋ยวไปแล้วกันนะ หนูยืมแผนที่อะหนูยืมแผนที่ บ๊ายบายกล้องหน่อยไปต่อละ ไปต่อไปกันต่อ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะใน EP 2 วันนี้เป็นวันที่ 2 การเดินทางของพวกเราค่ะ แผนการเดินทางในวันนี้เราจะอยู่ในเมืองฟุกุโอกะกันค่ะ เริ่มจากเราจะไปที่ศาลเจ้าดาไซฟุ การเดินทางค่ะเราเลือกเดินทางโดยรถบัสนะคะ เราเดินจากโรงแรมไปที่ฮากาตะบัสเทอร์มินอลซึ่งอยู่ติดกับสถานีรถไฟไม่ไกลกันเลยค่ะ เมื่อเดินไปถึงตึกฮากาตะบัสเทอร์มินอลแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวหลงเลยค่ะ มีป้ายบอกทางชัดเจน แค่เดินตามป้ายบอกทางให้บริการรถบัสไปยังศาลเจ้าดาไซฟุ แล้วยืนรอไม่นานรถบัสก็มาแล้วค่ะ พวกเราเดินทางมาถึงศาลเจ้าดาไซฟุกันแล้วค่ะ โดยระยะเวลาการเดินทางประมาณ 45-50 นาที ขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรในเวลานั้นค่ะ ระหว่างทางเดินเข้าศาลเจ้านะคะ จะเป็นถนนที่มีร้านค้าขายของฝาก อาหารและขนมท้องถิ่น และมีแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวต้องแวะถ่ายภาพ คือร้านสตาร์บัคที่มีความโดดเด่นด้วยการออกแบบสถาปัตยกรรมที่ทันสมัย ร้านนี้นะคะ ผสมผสานความเป็นธรรมชาติกับความทันสมัยได้อย่างลงตัวเลยค่ะ จนกลายเป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยม ในเรื่องของอาหารการกินตลอดทางเข้าศาลเจ้าก็มีมากมายไม่แพ้กันเลยค่ะ และขนมท้องถิ่นขึ้นชื่อต้องแวะชิมลิ้มลองให้ได้คืออุเมกะเอะโมจิ เป็นขนมโมจิย่างที่มีไส้ถั่วแดงกวน โดยมีลักษณะเด่นคือ พื้นผิวของโมจิจะถูกปั๊มลายดอกบ๊วยเล็กๆ ที่เป็นสัญลักษณ์ของศาลเจ้าดาไซฟุค่ะ ขนมชนิดนี้ถือเป็นของฝากยอดนิยม และผู้คนมักจะซื้อเพื่อสักการะเทพเจ้าที่ศาลเจ้า และขอพรเรื่องการเรียน การศึกษารวมถึงเพื่อเป็นของฝากกลับบ้านด้วยนะคะ ภายในศาลเจ้ามีสถานที่ที่น่าสนใจในศาลเจ้าหลายจุดเลยค่ะ ตามมาชมกันเลยนะคะ สะพาน3สะพานที่ศาลเจ้าดาไซฟุเป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่น่าสนใจสำหรับผู้มาเยือน สะพานเหล่านี้มีชื่อเรียกว่าสะพานไทโกบาชิ และประกอบด้วย3ส่วนได้แก่สะพานแรก เป็นสะพานโค้งที่เชื่อมต่อไปยังพื้นที่หลักของศาลเจ้าค่ะ สะพานนี้สื่อถึงอดีต และการข้ามสะพานนี้นะคะ หมายถึงการทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง เพื่อเข้าสู่ชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น สะพานที่ 2 สะพานที่ 2 นะคะ เป็นสะพานที่ราบเรียบไม่มีความโค้งเหมือนสะพานอื่นๆ สะพานนี้สื่อถึงปัจจุบัน การเดินข้ามสะพานนี้แสดงถึงการใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างมีสติและสมาธิค่ะ ต่อไปเป็นสะพานที่ 3 นะคะ สะพานสุดท้ายเป็นสะพานโค้งอีกครั้ง สะพานนี้สื่อถึงอนาคต การข้ามสะพานนี้นะคะ หมายถึงการก้าวไปข้างหน้า และเปิดรับอนาคตที่ดีงาม การที่ได้เดินข้าม3สะพานนี้นะคะ มีความหมายด้วยค่ะ ว่าผู้ที่ข้ามสะพานจะได้รับการชำระล้างจิต สิ่งไม่ดีในอดีต เตรียมพร้อมสำหรับปัจจุบัน และพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆ ในอนาคตค่ะ วันนี้นักเรียนเยอะมากเลยค่ะ เพราะน้องๆมาขอพรในศาลเจ้า และรูปปั้นวัวเทพเจ้า เพื่อให้ประสบความสำเร็จในการเรียน สำหรับการได้รูปปั้นวัวเทพเจ้า โดยเฉพาะบริเวณหัวจะช่วยให้ได้รับพลังบวกและมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมค่ะ รวมถึงช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บ และนำโชคดีมาให้ การลูบวัวตรงบริเวณที่เราเจ็บป่วย ก็เชื่อว่าจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยนั้นได้ รูปปั้นวัวเหล่านี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผู้มาเยือนศาลเจ้าดาไซฟุมักจะให้ความสนใจ และสักการะเป็นพิเศษค่ะ
สถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันนะคะ วัดโทโชจิค่ะ เป็นวัดพุทธที่มีความสำคัญและเก่าแก่ในเมืองฟุกุโอกะค่ะ บรรยากาศภายในวัดตกแต่งสไตล์สวนญี่ปุ่นที่สวยงาม ซึ่งจัดแต่งอย่างละเอียดอ่อน ส่วนนี้เหมาะสำหรับการพักผ่อนหรือถ่ายรูป เพราะมีหลายมุมที่ต้องเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกเลยค่ะ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดในวัดโทโชจิคือพระพุทธรูปไม้ที่สูงที่สุดในญี่ปุ่น ซึ่งมีความสูงถึง 10.8 เมตร เป็นพระพุทธรูปไม้แกะสลักที่มีความละเอียดและสวยงามค่ะ เมื่อเราเข้าชมความสวยงามของพระพุทธรูปไม้เสร็จแล้ว เราก็จะมาสักการะบูชาโบสถ์หลักของวัดโทโชจิกันค่ะ ซึ่งเป็นโบสถ์หลักที่มีสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่นที่สง่างาม โดยภายในเป็นที่ประดิษฐานพระประธานของวัด ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของผู้มาเยือน โดยโบสถ์หลักของวัดนี้จะใช้เป็นจุดศูนย์กลางของพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆ ด้วยนะคะ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะคะ เจดีย์5 ชั้น เจดีย์นี้เป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นของวัดโทโชจิ มีความสูงและสถาปัตยกรรมที่สวยงาม ตัวเจดีย์ทำจากไม้และทาด้วยสีแดงสด ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าด้วยนะคะ วัดโทโชจิจึงเป็นสถานที่ที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนฟุกุโอกะค่ะ ไม่เพียงแต่เพื่อการเยี่ยมชมสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสงบและความงามที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของวัดญี่ปุ่นเลยค่ะ ต่อไปเราจะเดินไปที่ศาลเจ้าคูชิดะกันนะคะ โดยเราสามารถเดินไปได้ค่ะ จากวัดโทโชจิไปศาลเจ้าคูชิดะใช้เวลาประมาณ 7 นาที เดินตาม Google Map ไม่มีทางหลงค่ะ เดินชมวิวเมืองฟุกุโอกะเพลินๆ แป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ ศาลเจ้าคูชิดะค่ะ เป็นหนึ่งในศาลเจ้าที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงที่สุดในเมืองฟุกุโอกะ แต่น่าเสียดายค่ะ ตอนที่พวกเราไปฝนตกทำให้เราเก็บภาพบรรยากาศในศาลเจ้ามาได้ไม่มากค่ะ มื้อเย็นวันนี้เราเลือกร้านสไตล์อิซากายะใกล้ที่พัก และเมื่อมาฟุกุโอกะต้องห้ามพลาดเมนูนี้ค่ะ ไข่ปลาเมนไทโกะและมัตสึนาเบะหรือหม้อไฟเครื่องในวัว รสชาติกลมกล่อมของน้ำซุปที่เคี่ยวจากเครื่องในวัว ต้มกับผักหลากชนิด จนกลายเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมมากค่ะ และพูดถึงที่พักตลอดทริป เราพักที่โรงแรมเดอะบีฮากาตะค่ะ โรงแรมตั้งอยู่ห่างจากสถานีรถไฟฮากาตะเพียง 400 เมตร ใช้เวลาเดินไม่เกิน 5 นาทีค่ะ ภายในห้องขนาดห้องและขนาดเตียงไซส์มาตรฐานโรงแรมญี่ปุ่นค่ะ ในห้องมีชุดนอนให้ด้วยนะคะ ห้องน้ำค่ะเป็นอ่างอาบน้ำค่ะ สบู่แชมพูครบสำหรับ Amenity หยิบจากด้านล่างของโรงแรมได้เลยค่ะ การเดินทางในวันที่ 2 ของเราก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับการเดินทางวันที่ 3 วันนี้เราจะออกนอกเมืองฟุกุโอกะเพื่อไปยังเมืองคุมาโมโตะกันค่ะ ไปแบบเช้าไปเย็นกลับนะคะ เลยออกเดินทางเช้าหน่อย เพื่อให้ได้ใช้เวลาในเมืองคุมาโมโตะได้อย่างคุ้มค่า การเดินทางไปเมืองคุมาโมโตะเราเลือกเดินทางโดยรถไฟชินคันเซ็นใช้เวลาเดินทางไม่ถึง 1 ชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ
เราเดินทางมาถึงเมืองคุมาโมโตะกันแล้วค่ะพลาดไม่ได้เลยนะคะกับจุดถ่ายรูปที่ระลึกคู่กับน้องหมีคุมามงมาสคอตของเมืองแม้แต่ของฝากของที่ระลึกก็เป็นน้องหมีคุมามงในการทำแพ็กเกจจิ้งทำได้น่ารักจนอยากซื้อทุกอย่างเลยค่ะ ในส่วนการเดินทางในเมืองคุมาโมโตะเราเช่ารถขับกันนะคะ จุดหมายแรกเราจะเดินทางไปยังภูเขาไฟอาโซกันค่ะ การเช่ารถขับเป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการความเป็นอิสระในการเดินทางค่ะ เราสามารถวางแผนการเดินทางเองได้อย่างยืดหยุ่นแวะเที่ยวตามจุดที่สนใจได้ตามชอบ โดยเส้นทางจากคุมาโมโตะไปอาโซนั้นค่อนข้างสะดวกสบายค่ะ ระหว่างการเดินทางมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามให้ได้ชมตลอดเส้นทางเลยค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงที่ไม่นานเลยนะคะ เพราะมัวตื่นตาตื่นใจในบ้านเมือง และธรรมชาติระหว่างการเดินทางแป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ เราเดินทางมาถึงจุดจอดรถของพิพิธภัณฑ์ภูเขาไฟอาโซกันแล้วนะคะ โดยพื้นที่นี้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจคือ ทุ่งหญ้าคุซาเซริ เป็นจุดชมวิวที่นักท่องเที่ยวจะได้ชมวิวในมุมพาโนรามา โดยมีภูเขาไฟอาโซเป็นแบ็กกราวด์ให้ได้ถ่ายภาพสวยๆค่ะ แต่น่าเสียดายในช่วงที่เรามาวิวทิวทัศน์ของภูเขาไฟอาโซอาจไม่ได้สวยงามเหมือนกับช่วงอื่นๆ เพราะพื้นที่รอบๆภูเขาไฟจะถูกเผา จะสังเกตได้จากภาพค่ะ โดยวัตถุประสงค์ในการเผาภูเขานี้คือการเผาทำลายวัชพืช เพื่อให้ต้นกล้าต้นใหม่ได้งอกเงย และป้องกันไม่ให้ทุ่งหญ้ากลายสภาพเป็นป่าค่ะ และสิ่งที่น่าเสียดายอีกหนึ่งสิ่งค่ะ คือการไม่ได้ขึ้นไปชมปากปล่องภูเขาไฟนะคะ เนื่องจากสภาพก๊าซพิษมีปริมาณมากเกินค่าความปลอดภัย จึงไม่อนุญาตให้เข้าชมปากปล่องได้ค่ะ ซึ่งก่อนการเดินทางประมาณ2 อาทิตย์ เราได้เช็คข้อมูลการเปิดให้เข้าชมปากปล่องภูเขาไฟล่วงหน้าแล้วนะคะ ซึ่งปากปล่องก็ปิดเข้าชมอยู่ค่ะ เราก็ได้แต่หวังเล็กๆว่าในช่วงที่เรามาปากปล่องจะเปิดให้เข้าชมได้ แต่ก็ไม่เป็นผลเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ครั้งหน้าจะกลับมาใหม่ค่ะ และจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมนะคะ ข้อแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่จะมาภูเขาไฟอาโซนะคะ การขึ้นไปชมด้านบนปากปล่องภูเขาไฟ จะต้องเช็คสภาพของก๊าซพิษก่อน หากมีปริมาณสารพิษมากเกินค่าความปลอดภัย ทางเจ้าหน้าที่ค่ะ จะปิดไม่ให้ขึ้นไปชมด้านบนนะคะ รวมถึงผู้ที่เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ ควรหลีกเลี่ยงค่ะ ถึงทุ่งหญ้าคุซาเซริในช่วงปกติ ที่มีทุ่งหญ้าเขียวขจี มีกิจกรรมที่น่าสนใจด้วยนะคะ เช่น ขี่ม้าชมวิว เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเลยค่ะ หรือการชมบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า หรือดูพระอาทิตย์ตกในยามเย็นก็ได้นะคะ มื้อกลางวันของเราในวันนี้ต้องห้ามพลาดกับเมนูเนื้อม้า เพราะเป็นเมนูที่มีชื่อเสียงของเมืองนี้เลยค่ะ เราจึงสั่งซาซิมิเนื้อม้า รสชาติของเนื้อม้านะคะ ไม่ได้รู้สึกเหม็นคาวเลย อร่อยเลยค่ะ วันนี้มาเจอภูเขาไฟจริงๆแล้วมีอะไรอยากบอกภูเขาไฟไหม สิ่งที่คนอื่นมาคือทุ่ง
หญ้าสวรรค์หน้าแต่สิ่งที่เรามาคือทุ่งหญ้าสวรรค์เลย เรากลับมาในเมืองคุมาโมโตะกันแล้วค่ะ และตอนนี้เราอยู่ในปราสาทคุมาโมโตะซึ่งการเยี่ยมชมจะมีค่าเข้าชมด้วยนะคะ บัตรเข้าชมสามารถใช้เพื่อเข้าชมตัวปราสาทและพิพิธภัณฑ์ภายในปราสาทได้ด้วยค่ะ ปราสาทคุมาโมโตะเป็นหนึ่งในปราสาทที่ใหญ่ที่สุดและงดงามที่สุดของญี่ปุ่นค่ะ ตั้งอยู่ในเมืองคุมาโมโตะบนเกาะคิวชู ปราสาทหลังนี้เป็นตัวแทนของสถาปัตยกรรมปราสาทญี่ปุ่นแบบดั้งเดิม และมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ปราสาทคุมาโมโตะถูกสร้างขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 17 โดยคาโตะ คิโยมาสะ เพื่อใช้เป็นป้อมปราการป้องกันเมือง เพราะมีสถาปัตยกรรมอันแข็งแกร่ง โดดเด่นด้วยกำแพงหินที่สูงชันและหนาแน่น รวมถึงคูน้ำล้อมรอบ ทำให้ปราสาทคุมาโมโตะเป็นป้อมปราการที่ยากต่อการโจมตี เห็นได้ถึงความฉลาดในการออกแบบปราสาทในสมัยก่อนเลยค่ะ ปราสาทคุมาโมโตะเคยได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในปี 2016 ด้วยนะคะ แต่ปัจจุบันได้มีการบูรณะและเปิดให้เข้าชมได้แล้วค่ะ ทางเดินรอบๆบริเวณปราสาทมีสวนญี่ปุ่นที่สวยงามให้ได้เดินชมและพักผ่อนกันด้วยค่ะ เดินกันมาเพลินๆ แวะถ่ายรูปในมุมต่างๆ จนใกล้ถึงตัวปราสาทแล้วนะคะ โชคดีจังเลยค่ะ ได้เจอขบวนพาเหรดของนักแสดงที่แต่งกายนักรบญี่ปุ่นโบราณ ซามูไรและคอสเพลย์ต่างๆ ด้วยค่ะ นักแสดงแต่ละคนน่ารักมากเลยค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายนักท่องเที่ยวที่เดินผ่านไปมาด้วยนะคะ แอบเก็บภาพมาให้ดูด้วยค่ะ และภาพนี้นะคะคือตั๋วเข้าชมปราสาทค่ะ และขอฝากภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์ ที่เป็นการจัดแสดงเรื่องราวประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของปราสาทคุมาโมโตะค่ะ จากชั้นบนของปราสาทมองเห็นวิวเมืองคุมาโมโตะได้โดยรอบเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้มาชมด้วยตาตัวเอง พูดไปเดี๋ยวไม่เชื่อค่ะ และถ้าเป็นสมัยอดีตนะคะ คงใช้บริเวณนี้ในการเฝ้าระวังป้องกันเมืองได้ เพราะเห็นศัตรูได้ในระยะไกลค่ะ มื้อเย็นวันนี้เราทานอิชิรันราเมงหรือราเมงข้อสอบค่ะ ซึ่งเป็นราเมงสไตล์ฮากาตะที่มีน้ำซุปรสชาติที่เข้มข้น เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และร้านนี้มีต้นกำเนิดอยู่ที่เมืองฟุกุโอกะด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาฟุกุโอกะแนะนำห้ามพลาดเลยนะคะกับร้านอิชิรันราเมง ปิดท้ายคลิปการเดินทางในวันที่ 3 กับการแสดงของน้องหมีคุมามง มาสคอตของเมืองคุมาโมโตะกันค่ะ お腹触りますよ。お腹、お腹、元気ワクワク。はいよ。 วันนี้พวกเราจะออกเดินทางไปที่เบปปุกันค่ะ เมืองเบปปุเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนเกาะคิวชู ที่อยู่ติดชายฝั่งทะเลตอนกลางของจังหวัดโออิตะ เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงในด้านความมหัศจรรย์ของบ่อน้ำร้อนใต้ดิน และบ่อน้ำพุร้อนจากธรรมชาติ จนได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งอองเซ็นของญี่ปุ่น เราเดินทางจากฮากาตะโดยรถไฟโซนิก
ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง การเดินทางไปชมบ่อน้ำพุร้อนเรานั่งรถเมล์ไปกันค่ะ สะดวกและใช้เวลาไม่นานเลย การมาเที่ยวชมบ่อน้ำพุร้อนในเมืองเบปปุที่เรียกกันว่าจิโกคุเมกุริหรือ Hells of Beppu หมายถึงทัวร์นรกในเบปปุซึ่งเป็นคำเปรียบเทียบว่าน้ำที่นี่ร้อนดั่งนรกนั่นเอง แต่เราเชื่อเลยค่ะ การทัวร์นรกครั้งนี้คงจะเป็นนรกที่สวยที่สุดเลยค่ะ บ่อน้ำพุร้อนในเบปปุจะมี 8 บ่อหลักๆ โดยอยู่บริเวณคันนาวาทั้งหมด 6 บ่อ อยู่ใกล้ๆกันค่ะ สามารถเดินชมได้ และอีก 2 บ่อนะคะจะอยู่บริเวณชิบาเซกิค่ะ บ่อแรกที่เรามาถึงคือบ่อชิราอิเกะจิโกคุบ่อนรกสีขาว ก่อนเข้าชมก็จะต้องซื้อบัตรเพื่อเข้าชมก่อนนะคะ โดยมีราคาเด็กและราคาผู้ใหญ่ค่ะ ราคาเข้าชมเลือกได้แบบชมบ่อเดียว หรือซื้อเป็นแบบแพ็กเกจชมทุกบ่อเลยก็ได้ค่ะ ซึ่งอันนี้ต้องคำนวณให้ดีๆนะคะ ว่าเราจะชมทุกบ่อหรือเปล่า ถ้าชมทุกบ่อราคาก็จะถูกและคุ้มค่ามากๆค่ะ ซื้อบัตรแล้วนะคะ เราจะได้โบรชัวร์ที่เราสามารถสแตมป์ตาประจำของบ่อต่างๆให้ครบ เพื่อเป็นการเช็คอินหรือเก็บเป็นที่ระลึกได้ด้วยนะคะ ได้บัตรมาแล้วค่ะ มาชมบ่อแรกกันเลย บ่อชิราอิเกะจิโกคุบ่อนรกสีขาว ลักษณะเด่นของบ่อนี้นะคะ คือสีของน้ำที่เป็นสีขาวแกมฟ้า ซึ่งเกิดจากการผสมของแร่ธาตุและก๊าซธรรมชาติ ที่ละลายอยู่ในน้ำพุร้อน มีไอน้ำลอยขึ้นมาจากผิวน้ำดูสวยงามและแปลกตาค่ะ จึงได้รับชื่อว่าบ่อนรกสีขาว บรรยากาศภายในบ่อร่มรื่นสไตล์สวนญี่ปุ่นค่ะ นอกจากชมบ่อน้ำพุร้อนและถ่ายรูปกับสวนสวยๆแล้วนะคะ ภายในนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์ปลาเขตร้อนที่ใช้ความร้อนของบ่ออองเซ็นแห่งนี้ ในการจำลองน่านน้ำเขตร้อนขึ้นด้วยค่ะ มีปลาเขตร้อนเช่นปลาปิรันย่าและปลาสายพันธุ์อื่นๆอีกมากมายค่ะ มาต่อกันบ่อที่ 2 ของพวกเรานะคะ คือบ่อโอนิยามะจิโกคุบ่อนรกจระเข้ความน่าสนใจของบ่อนี้ค่ะ เพื่อนๆจะได้พบกับจระเข้หลากหลายขนาดและสายพันธุ์ อาศัยอยู่ในบ่อเดียวกัน โดยน้ำในบ่อมีอุณหภูมิสูง เหมาะสำหรับการเลี้ยงสัตว์เลื้อยคลานอย่างจระเข้ธรรมชาติบริเวณรอบๆบ่อตกแต่งสวนสวย สร้างบรรยากาศที่ร่มรื่นค่ะ และยังมีกิจกรรมชมการแสดงของจระเข้ถ่ายรูป เรียนรู้เกี่ยวกับจระเข้ด้วยนะคะ เพื่อนๆอาจสงสัยทำไมน้ำพุร้อนถึงเหมาะกับการเลี้ยงจระเข้ได้ น้ำพุร้อนช่วยรักษาอุณหภูมิของน้ำในบ่อให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของจระเข้ค่ะ นอกจากนี้แร่ธาตุต่างๆในน้ำยังช่วยให้ผิวหนังของจระเข้แข็งแรงอีกด้วยนะคะ ไปกันต่อกับบ่อที่ 3 บ่อคามาโดะจิโกคุบ่อเตาไฟนรก
บ่อนี้ชื่อเสียงอาจคุ้นหูพวกเรานะคะ จากการ์ตูนชื่อดังดาบพิฆาตอสูรกับชื่อนามสกุลของพระเอกของเรานั่นเองค่ะคามาโดะทันจิโร่จะมีความเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่านั้นต้องหาข้อมูลกันเยอะหน่อยเลยค่ะ ถ้าพูดถึงบ่อคามาโดะจิโกคุบ่อเตาไฟนรกชื่อคามาโดะจิโกคุมาจากคำว่าคามาโดะซึ่งหมายถึงเตาไฟที่ใช้ในการหุงต้มอาหารในสมัยก่อนค่ะเนื่องจากลักษณะของบ่อนรกแห่งนี้มีไอน้ำพุ่งขึ้นมาคล้ายกับเตาไฟที่กำลังทำงานอยู่ค่ะและหนึ่งในกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวมักจะทำเมื่อมาเยือนคามาโดะจิโกคุคือการรับประทานไข่ต้มในน้ำพุร้อน ไข่ต้มเหล่านี้จะมีไข่แดงสุกกำลังดี และมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะคะ บ่อที่ 4 แล้วค่ะ บ่ออุมิจิโกคุบ่อทะเลนรก ระหว่างเดินเข้าไปเราจะพบกับสวนสวยสไตล์ญี่ปุ่น และก็บ่อน้ำร้อนสีแดงๆ แต่ที่นี่ยังไม่ใช่ไฮไลท์นะคะ เพราะไฮไลท์ของที่นี่ต้องเดินเข้าไปอีกหน่อยค่ะ แล้วเราจะพบกับบ่อน้ำสีฟ้าโคบอลต์สดใส หรือคล้ายกับสีของน้ำทะเลที่มีขนาดใหญ่ มีไอน้ำพุ่งขึ้นมาอย่างต่อเนื่องทำให้ดูคล้ายกับภาพของนรกในตำนานญี่ปุ่นค่ะ จึงได้รับชื่อว่าอุมิจิโกคุซึ่งแปลว่าทะเลนรก โดยน้ำในบ่อมีอุณหภูมิสูงถึง 98 องศาเซลเซียส และมีความลึกถึง 200 เมตร เป็นบ่อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยค่ะ นอกจากชมบ่อน้ำพุร้อนถ่ายภาพสวยๆ หรือใครอยากจะลองต้มไข่อองเซ็นก็ได้เช่นกันนะคะ บริเวณด้านข้างๆของบ่อค่ะ จะมีศาลเจ้าเล็กๆ ไว้ให้สักการะ ซึ่งจะต้องเดินผ่านเสาไม้โทริอิสีแดงสดที่เรียงรายอยู่ขึ้นไปค่ะ เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่สวยงาม เป็นเอกลักษณ์ของญี่ปุ่น และมีบรรยากาศที่ลึกลับ เสาโทริอิสีแดงสดด้านข้างบ่อนี้ทำให้สีตัดกับบ่อน้ำพุร้อนสีฟ้าทำให้เกิดภาพที่สวยงามค่ะ บ่อที่ 5 แล้วค่ะ โอนิอิชิโบสึจิโกคุบ่อนรกพระปีศาจหิน บ่อแห่งนี้มีลักษณะแปลกตาที่สุดค่ะ จะเป็นบ่อโคลนสีเทาที่มีความร้อน 99 องศา มองดูแล้วจะให้ความรู้สึกเหมือนเห็นโคลนที่กำลังเดือดค่ะ บ่อนี้มีชื่อว่าบ่อนรกโอนิอิชิโบสึว่ากันว่ามาจากโคลนที่ผุดออกมา มีลักษณะคล้ายกับหัวของพระสงฆ์ค่ะ เพราะคำว่าโบสึในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าพระสงฆ์นะคะ และนี่คือโบรชัวร์ที่เราสแตมป์ตาประจำของแต่ละบ่อมาค่ะ เช็คอินกันได้ 5 บ่อ เก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกค่ะ เพราะหอยทากน้อยของเราไปไม่ไหวแล้วค่ะ รอบๆบ่อน้ำพุร้อนมีร้านอาหารร้านขนม ขนมวันนี้ที่เราเลือกทานกันคือดังโง่รสชาติต่างๆ สร้างสรรค์รสชาติได้อย่างลงตัวเลยค่ะ นอกจากนี้เมืองเบปปุยังเป็นสถานที่ที่ปรากฏให้เห็นในการ์ตูนยอดนักสืบจิ๋วโคนันด้วยนะคะ โดยเป็นตอนที่ 906 ซึ่งมีชื่อว่าทัวร์นรกแห่งความรักภาพเบปปุภาคนี้สนุกดีนะคะ แถมยังทำให้รู้สึกเหมือนได้เที่ยวเบปปุไปด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถตามไปชมกันได้นะคะ
อาหารมื้อเย็นของเราในวันนี้กับร้านมาวารุซูชิอิชิบะเป็นร้านใจกลางเมืองฟุกุโอกะร้านนี้นะคะใช้วัตถุดิบเกรด A อร่อย และที่สำคัญราคาไม่แพง แนะนำให้ลองมาฟินสุดๆเลยค่ะ ทานซูชิกันหอมปากหอมคอแล้วนะคะ ไปทานกันต่อที่ยาไตย่านนากาสึค่ะ อยู่ริมน้ำนากาสึยาไตนะคะคือร้านอาหารเคลื่อนที่ขนาดเล็กคล้ายแผงลอย ที่พบเห็นได้ในเมืองฟุกุโอกะ ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเลยทีเดียวค่ะ เสน่ห์ของยาไตนะคะคืออาหารหลากหลาย มีตั้งแต่ราเมง ยากิโทริ โอเด้ง ไปจนถึงอาหารทะเลสดใหม่ บรรยากาศเป็นกันเอง เพราะร้านจะมีขนาดเล็กและมีที่นั่งจำกัด ทำให้ลูกค้าได้นั่งใกล้ชิดกับเจ้าของร้าน และผู้คนอื่นๆ สร้างความรู้สึกอบอุ่นและเป็นกันเองมากค่ะ หมดไปอีก1 วันแล้วนะคะ คลิปหน้าเราจะไปไหนกันต่อนั้น แค่คุณกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราค่ะ วันที่ 5 ของการเดินทางที่ฟุกุโอกะแล้วนะคะ วันนี้เราจะออกเดินทางกันแต่เช้า เพื่อที่จะไปยูฟูอิน สวรรค์ท่ามกลางธรรมชาติ ซึ่งเป็นเมืองหนึ่งในจังหวัดโออิตะค่ะ โดยเราได้จองที่นั่งกับรถไฟยูฟุรถไฟขบวนสีแดงๆ สาเหตุที่เราจองรถไฟยูฟุเพราะด้วยเวลาออกเดินทางของรถไฟในเวลา 7 โมงเช้า จะทำให้เราไปถึงยูฟูอินได้เช้าหน่อยค่ะ เราใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง ก็ถึงแล้วค่ะยูฟูอิน จุดแรกเรามาถ่ายรูปกันหน้าสถานีรถไฟยูฟูอิน กับจุดถ่ายรูปยอดนิยมกันก่อนค่ะยูโนะทัสึโบะไคโดะถนนสายหลักของเมืองยูฟูอิน เป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนมาถึงก็จะต้องถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกกันค่ะ ด้วยองค์ประกอบของภาพที่ลงตัว ด้วยบรรยากาศภาพถนนทอดยาว และมีแบ็กกราวด์ที่เป็นธรรมชาติของภูเขายูฟูซึ่งภูเขาลูกนี้เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองยูฟูอินเลยนะคะโดยรูปร่างที่สวยงามคล้ายภูเขาไฟฟูจิทำให้หลายคนเรียกภูเขายูฟูว่าบังโงะฟูจิหรือภูเขาฟูจิแห่งโออิตะค่ะ ยูฟูอินเป็นเมืองเล็กๆน่ารักในจังหวัดโออิตะ ขึ้นชื่อเรื่องความสงบและธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ที่นี่เปรียบเสมือนภาพวาดสีน้ำมันที่ผสมผสานระหว่างความเก่าแก่ของหมู่บ้านญี่ปุ่นดั้งเดิมกับความทันสมัยของร้านค้าและคาเฟ่เก๋ไก๋ยูฟูอินเป็นอีกเมืองนะคะ ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพักผ่อนหย่อนใจ และสัมผัสธรรมชาติอย่างแท้จริง หากมีเวลามานอนพักแช่อองเซ็นในเมืองยูฟูอินสัก1 คืน ก็คงจะดีไม่น้อยเลยค่ะ แต่ในแผนของเราจะเป็นการมาแบบเช้าไปเย็นกลับนะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็เริ่มเข้าไปในตัวหมู่บ้านของยูฟูอินกันแล้ว จะพบร้านค้าและคาเฟ่น่ารักให้เลือกช้อปปิ้งและลิ้มลองอาหารอร่อยมากมายเลยค่ะ เรามาแวะร้านแรกกับร้านขายของที่ระลึกจากจิบลิสตูดิโอที่ผลิตการ์ตูนอนิเมะชื่อดังอย่างเรื่องโทโทโร่เพื่อนรักสำหรับเด็กๆบ้านนี้นะคะก็ไม่พ้นกล่องสุ่มและพวงกุญแจตัวละครที่ชอบที่ทำให้เราต้องเสียเงินให้กับเขาเลยค่ะ
ยูฟูอินในช่วงที่เรามาคนยังไม่พลุกพล่านเท่าไหร่ค่ะ อย่างที่บอกในตอนแรกเราเลือกออกเดินทางเช้า เพื่อที่จะได้มาถึงยูฟูอินในช่วงสายๆก็จะได้เปรียบตรงนักท่องเที่ยวยังไม่เยอะสักเท่าไหร่ เดินชิลๆสบายๆค่ะ จริงๆเมืองยูฟูอินนะคะ สามารถขับรถมาก็ได้ค่ะ ที่นี่มีที่จอดรถไว้คอยบริการด้วยนะคะ ก็ถือว่าสะดวกดีสำหรับการที่มากันหลายๆคน บรรยากาศที่มาในวันนี้เย็นสบายค่ะ เจอฝนนิดหน่อย และเจอลูกเห็บตกด้วยนะคะ เสียดายถ่ายไม่ทันค่ะ มัวแต่ตื่นเต้นกับลูกเห็บกันอยู่ เดินชมหมู่บ้านกันต่อเลยนะคะ บนถนนสายนี้มีร้านค้าให้เลือกช้อปปิ้งมากมาย เดินเล่นเพลินๆ ไปกับการช้อปปิ้งได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ เดินกันมาเรื่อยๆ เห็นคนมุงซื้ออะไรกัน ต้องแวะเข้าไปดูสักหน่อย อ๋อ เป็นร้านขายปูอัดย่างนี่เอง อดใจไม่ได้ที่จะต้องแวะลองชิมเลยค่ะ เด็กๆชอบมาก ทานกันไปหลายไม้เลย อีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คของการมาถึงยูฟูอินนะคะ หมู่บ้านยูฟูอินฟลอรัลวิลเลจหมู่บ้านสไตล์ยุโรปที่เหมือนกับการหลุดเข้าไปในโลกแห่งเทพนิยายเลยค่ะ ที่นี่เป็นหมู่บ้านสไตล์ยุโรปสุดคลาสสิกที่มีบ้านอิฐสีสวย และดอกไม้หลากสีที่ประดับประดาอยู่ทั่วบริเวณทำให้หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ มีบรรยากาศที่โรแมนติกสุดๆเลยค่ะ ภายในหมู่บ้านจะเป็นทางเดินยาวและซอกเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยร้านค้าแฮนด์เมดหลายร้าน ร้านอาหาร คาเฟ่ที่ตกแต่งอย่างน่ารัก ใครที่เป็นแฟนอนิเมะของสตูดิโอจิบลิต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะที่นี่ก็มีร้านค้าที่ตกแต่งและขายของเกี่ยวกับอนิเมะในจิบลิด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีการ์ตูนเรื่องอื่นๆ เช่น โปเกมอน มูมิน ก็มีให้ได้เพลิดเพลินอีกเช่นกันค่ะ ในช่วงเทศกาลต่างๆ หมู่บ้านแห่งนี้ก็มีการจัดตกแต่งร้านค้าให้เข้ากับเทศกาลด้วยนะคะ สร้างความสวยงามในหมู่บ้านแห่งนี้เข้าไปอีกค่ะ ถ้าพูดถึงมุมถ่ายภาพในยูฟูอินฟลอรัลวิลเลจนะคะ ก็มีหลายมุมค่ะ ที่ตกแต่งด้วยความน่ารัก สีสันสวยงาม ที่เราจะได้ภาพเป็นที่ระลึกกันหลายภาพเลยค่ะ ออกจากหมู่บ้านยูฟูอินฟลอรัลวิลเลจกันแล้วนะคะ เราก็จะเดินกันต่อเพื่อไปยังอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คค่ะ เป็นจุดที่พลาดไม่ได้เลยนะคะกับการมายูฟูอิน ก็คือทะเลสาบคิรินค่ะ บรรยากาศระหว่างทางที่เดินไปยังทะเลสาบคิรินนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ มีทานน้ำไหลผ่านหมู่บ้าน น้ำใสมากเลยค่ะ มองเห็นปลากำลังว่ายด้วยนะคะ เดินมาถึงทะเลสาบคิรินแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากเวอร์ ต้องบอกว่าน้ำในทะเลสาบคิรินจะมีความแตกต่างจากน้ำในทะเลสาบโดยทั่วไป เพราะน้ำในทะเลสาบไหลมาจากน้ำพุร้อนทำให้อุณหภูมิของน้ำอบอุ่นตลอดทั้งปีค่ะ และที่มาของชื่อคิริน แปลว่าเกล็ดปลาทองคำ เกิดจากแสงอาทิตย์ที่กระทบกับผิวน้ำในยามเย็นทำให้เกิดประกายระยิบระยับคล้ายเกล็ดปลานั่นเอง บริเวณทะเลสาบคิรินมีศาลเจ้าด้วยนะคะ
ศาลเจ้านี้มีชื่อว่าศาลเจ้าเทนโซะเป็นศาลเจ้าชินโตขนาดเล็กตั้งอยู่ริมทะเลสาบคิรินซึ่งเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของยูฟูอินค่ะด้วยทิวทัศน์ที่สวยงามของทะเลสาบและเสาโทริอิที่ตั้งอยู่กลางน้ำทำให้ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสบรรยากาศอันเงียบสงบและถ่ายรูปสวยๆค่ะ เราต้องไม่พลาดกับขบวนรถไฟยูฟูอินโนโมริ เพราะการออกแบบทั้งภายในภายนอกที่เป็นเอกลักษณ์ สอดคล้องกับธรรมชาติของเมืองยูฟูอินทำให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายระหว่างเดินทาง ของอร่อยที่ห้ามพลาดต้องไอติมชาเขียวค่ะ รสชาติเข้มข้น ในขบวนรถไฟมีจุดถ่ายรูปให้เราได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยนะคะ หมดไป1 วันกับการมายูฟูอินประทับใจมากๆเลยค่ะ ปิดท้ายคลิปนี้ด้วยกล่องสุ่มของนานะจากจิบลิสตูดิโอกันค่ะ เรามาแกะกล่องสุ่มกันนะคะ แกะยากนิดนึง รอกันแป๊บหนึ่งนะคะ ขอใช้เวลาในการแกะก่อนค่ะ เราได้ตัวนี้ค่ะ ชิฮิโร่โอนิโนะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ การเดินทางวันที่ 6 ของเราเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะได้อยู่ที่ฟุกุโอกะพรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้วค่ะ อย่างว่าล่ะค่ะ งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาวันนี้นะคะแผนของเราคือจะไปไหว้พระวัดนันโซอิน ไปดูกันดั้มที่ลาล่าพอร์ต และที่เหลือก็คือการช้อปปิ้งซื้อของฝากของที่ระลึกกันค่ะ การเดินทางจากสถานีฮากาตะมาวัดนันโซอินใช้เวลาไม่นานค่ะ และเมื่อออกจากสถานี ระหว่างทางไปวัดนันโซอินจะเจอกับสะพานตัวโน้ตดนตรี เมื่อเอานิ้วหรือไม้ไปเคาะ ตามแป้นตัวโน้ตจะมีเสียงดนตรีดังขึ้นมาค่ะ สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินให้กับเด็กๆมากเลยนะคะ อย่าว่าแต่เด็กเลยค่ะ ผู้ใหญ่ยังชอบ บ๊ายบาย มาถึงวัดนันโซอินกันแล้วนะคะ วัดนันโซอินตั้งอยู่ในเมืองซาซากุริจังหวัดฟุกุโอกะ เป็นวัดพุทธที่โด่งดังไปทั่วโลก ด้วยพระพุทธรูปทอง3 ฤทธิ์ปางสายญาติขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ภายในองค์พระบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศเมียนมาค่ะ วัดนันโซอินนั้นโด่งดังเป็นอย่างมากในเรื่องของการขอพรให้มีโชคลาภค่ะ เล่ากันว่าเจ้าอาวาสรูปก่อนเคยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ จึงนำเงินส่วนหนึ่งมาสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ และพัฒนาวัดให้ยิ่งใหญ่ขึ้น จึงทำให้ผู้คนเชื่อกันว่า การมากราบไหว้ที่วัดแห่งนี้จะนำพาความโชคดีมาให้
ซึ่งก็เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวไทยอย่างเราๆที่มาด้วยแรงศรัทธาและความหวังว่าเราจะเป็นผู้โชคดีคนนั้นบ้างค่ะ ต่อจากวัดนันโซอินนะคะ เราก็ไปต่อกันที่แหล่งช้อปปิ้งหนึ่งในเมืองฟุกุโอกะ แต่เราไม่ได้ไปช้อปปิ้งนะคะ เราจะไปดูกันดั้มกันค่ะ กันดั้มยักษ์นะลาล่าพอร์ตฟุกุโอกะ สวรรค์ของเราแฟนกันดั้มเลยล่ะค่ะ สถานที่ที่มีหุ่นกันดั้มยักษ์ในญี่ปุ่นมีทั้งหมด 3 ที่นะคะ ที่แรก Diversity Tokyo Plaza ตั้งอยู่ที่ย่านโอไดบะกรุงโตเกียว เคยมีหุ่นกันดั้ม RX78-2 และปัจจุบันเป็นที่ตั้งของหุ่นกันดั้มยูนิคอร์นค่ะ เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของย่านโอไดบะ ที่ที่ 2 นะคะกันดั้มแฟคทอรี่โยโกฮาม่าตั้งอยู่ที่ท่าเรือยามาชิตะเมืองโยโกฮาม่า เป็นที่ตั้งของหุ่นกันดั้ม RX78F00 ขนาด 18 เมตร ที่สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยนะคะ แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้ที่โยโกฮาม่าไม่มีหุ่นกันดั้มนี้แล้วค่ะ ที่ที่ 3 ก็ที่ลาล่าพอร์ตที่เรามากันนี่ละค่ะ เป็นที่ตั้งของหุ่นกันดั้ม RX93V กันดั้ม และภายในลาล่าพอร์ตยังมีกันดั้มพาร์คเป็นพื้นที่จัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับกันดั้มมีทั้งโมเดลกันดั้มรุ่นต่างๆ และกิจกรรมที่น่าสนใจ นอกจากนี้นะคะ ยังมีกันดั้มช็อปมีสินค้าเกี่ยวกับกันดั้มให้เลือกซื้อมากมายอีกด้วยค่ะ เดินชมเดินช็อปกับกันดั้มเหนื่อยๆแล้วนะคะ ภายในห้างก็ยังมีร้านค้าร้านอาหารต่างๆ ให้เราได้พักหาอะไรอร่อยๆทานด้วยค่ะ วันนี้ตื่นเช้าเตรียมตัวกลับบ้าน ลาแล้วจากฟุกุโอกะ และนี่ของที่เราจะต้องขนกลับไทยกันค่ะ เที่ยวมา 6 วันได้ของฝากของที่ระลึกมามากมายเลยค่ะด้วยความที่ของเราเยอะ เราเลือกใช้บริการแท็กซี่ เพื่อความสะดวกสบาย และใช้เวลาเดินทางไม่นานเลยค่ะ ในความรู้สึกที่ได้มาเที่ยวแถบภูมิภาคคิวชู ต้องบอกเลยค่ะว่าคิวชูไม่เคยอยู่ในแผนการเดินทางมาญี่ปุ่นของเราในช่วง 5 ปีนี้ จุดหมายที่เราจะไปตอนแรกคือแถวคันไซโอซาก้า
แต่พอเราดูคลิปท่องเที่ยวจากเพื่อนๆใน YouTube ทำให้เรารู้สึกว่าคิวชูเป็นสถานที่ที่น่ามาเปิดประสบการณ์ใหม่ในการเที่ยวญี่ปุ่น เพราะคิดว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางน่าจะไม่แพงเมื่อเทียบกับการไปเมืองอื่นๆ และคิวชูมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายแห่งทำให้พวกเราตกลงกันที่จะมาคิวชูค่ะ ก่อนออกเดินทางหลายเดือน เราทำกันบ้านมาเป็นอย่างดี และไม่ผิดหวังเลยจริงๆค่ะที่เรามาที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางที่สะดวกสบาย อาหารอร่อยราคาไม่แพง แหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายแห่ง เรียกได้ว่าติดใจเลยค่ะ และอยากจะกลับมาอีกครั้ง เพราะยังมีอีกหลายๆเมืองที่เรายังไม่ได้ไปเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสกลับมาคิวชูใหม่อีกแน่ๆค่ะ